โรตีแยมสับปะรดมันจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้นี่เป็นโรตีของเปิ้ลโรตีกรอบรัชดานะมันจะมาเป็นแผ่นอย่างนี้เปิ้ลโรตีกรอบรัชดาทำให้แล้วเราก็เอามาอุ่นในกระทะใส่เนยอุ่นเสร็จแล้วก็ใส่รสชาติเข้าไปก็ขึ้นอยู่กับว่าจะนมข้นหวานหรือแยมหรืออะไรนะก็อร่อยดีนะ